โอ้โหดีวิวน้องใหม่ตั้งลม12 MPa กองบาซ่า AFP 454x44นะเข้า30โมกาตอนนี้ลมอยู่ที่18 MP ทางคาร์บอนนะตัวสั้นดีกระทัดรัดพกพาไงสิลงยิงจุดนี้นะสัมปูมือระยะนี้ไปหมดลงต่ำ30นิดนะยิงพ้นมาหมกลงต่ำว่าลูกมันสิเป็นจังไดนะเทสระยะ30 เมตร3 นัดโอ้สุดยอดเลยเข้าหูเก่าแต่ว่าเข้านี่หายหมดเลยถือว่าสุดยอดเลยเก็บเสียงถือว่าสุดยอดเลยนะตัวมันซ้ำรวมน่าจะลำ50แล้วบวกตรงนี้น่าจะเป็น10 เซนแล้วบวกอีกเก็บเสียงน่าจะ18หรือว่า17 เซนรวมกับแถว70 ไปนะทั้งหมดตัวมันก็ถือว่าก็กุ้มดีนะเพราะหมอกลงต่ำเฮงพอเห็นไก่เล่มไรเทกไก่บึ้ง